เป๊ะมากพลอยพลอยพันจมูกใหม่มาแล้วสวยสดใสหน้าเด็กลงมากพลอยพลอยพันโชว์ภาพจมูกใหม่หลังเพิ่งอัพเสร็จหมาดหมาดงานนี้ไม่ใช่แค่สวยแต่เจ้าตัวบอกว่าเฮงเฮงตลอดปีและตลอดไปแน่นอนหลายคนเห็นแล้วต่างกดไลค์ให้รัวๆเลยทีเดียวเป็นสาวฮาที่เปิดเผยแบบไม่มีกั๊กสำหรับคุณแม่ลูกสองพลอยพลอยพันทวีรัตน์ที่ก่อนหน้านี้ได้เปิดใจถึงการเตรียมพร้อมในการทำจมูกใหม่โดยบอกว่าจมูกทรงเดิมนั้นแหลมและยาวจนเกินไปจึงขอปรับแก้ไขให้ออกมาพอดีกับใจที่คิดไว้ล่าสุดพลอยพลอยพันได้เผยภาพของจมูกใหม่ให้ได้ชมกันแล้วโดยบอกว่าเพิ่งจะนำเฝือกจมูกออกพร้อมกับบอกว่าจมูกใหม่มีความเป็นธรรมชาติสุดๆเข้ากับรูปหน้าของตนเองเป็นอย่างดีและที่สำคัญคุณแม่คนเก่งได้บอกว่าโหงวเฮงต้องปังกว่าเดิมไม่ใช่ช่วงสั้นๆนะจะแต่ทำมาแล้วต้องเฮงตลอดไปด้วยจ้าหลายคนเห็นแล้วต่างเข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่เลยทีเดียวโดยบอกว่าคุณแม่หน้าเด็กสดใสมากพร้อมกับอวยพรให้คุณแม่ปังๆเฮงๆตลอดไปกดไลค์กันรัวๆไปเลยค่ะพลอยพลอยพันอำลาจมูกเก่าทั้งแหลมทั้งยาวนับถอยหลังขึ้นเขียงครั้งแรก